ด้วยรักของพ่อนะคะก็เป็นเพลงพิเศษค่ะที่เราสองคนค่ะเป็นตัวแทนของศิลปินจาก True Felicia ใช่แล้วมาร้องนะคะเนื่องในแน่นอนวันพ่อแห่งชาติครับซึ่งเนื้อหาของเพลงก็จะเป็นเพลงที่บรรยายลักษณะความรักของคนที่เป็นพ่อที่มีให้กับลูกนะครับคือในเพลงเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าความรักของพ่อมีแบบบริสุทธิ์มากแล้วก็ไร้เงื่อนไขใดๆทุกประการค่ะมีเทคนิคอังจริงๆแล้วเพราะว่าเพลงนี้คือน่าจะเข้าทางพัดแล้วก็รู้สึกว่าได้ยินโทนใหม่ๆของต้นด้วยปกติต้นเนี่ยจะแบบร้องพ่นไฟหน่อยแต่ว่าคราวนี้จะมาแนวอบอุ่นค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะฟังแบบเพลงสบายๆจากต้นก็ได้ฟังในเพลงนี้ด้วยใช่ครับก็เป็นอีกโทนนึงอีกฟีลนึงเลยแล้วก็เป็นการแทบเรียกได้ว่าร่วมงานครั้งแรกของเราเลยไหมแบบฟีเจอริ่งกันจริงๆใช่เป็นทางการปกติเราจะร้องเพลงด้วยกันตามไลฟ์ใช่เยอะแต่ว่าครั้งนี้นี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าออกด้วยกันแบบจริงจังใช่ค่ะมิวสิกวิดีโอตัวนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของความผูกพันระหว่างลูกกับพ่อนี่แหละค่ะคือบางทีเนี่ยแพทเชื่อว่าเราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะละเลยหรือทำตัวห่างเหินกับผู้ปกครองหรือคนที่บ้านของเราหรอกนะคะแต่ว่ามันต้องมีหลงลืมไปบ้างเพราะว่าเรามัวแต่ไปตามหาจุดหมายในชีวิตแต่ว่าพอเรากลับมานึกย้อนดีๆแล้วเนี่ยพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็เป็นความรักของคนที่บ้านของคุณพ่อของคุณแม่อยู่ดีค่ะก็จะเล่าใน MV ตัวนี้ด้วยใช่ครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้ดู MV ตัวนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนการเตือนสติอีกครั้งนึงเนาะว่าแบบเราอาจจะเคยละเลยที่มอบความรักให้กับคุณพ่อของเราหรือบางทีแบบว่าไม่ได้แบบว่าบอกรักท่านหรือว่าอะไรมากมายคือถ้าเกิดดู MV เพลงนี้เนี่ยก็อาจจะแบบนึกขึ้นมาได้ว่าเดี๋ยววันนี้เราไปทำอะไรดีๆให้พ่อดีกว่าอะไรใช่ค่ะเวลาร้องเพลงที่พูดถึงความรักที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ที่ไรคนลุกใช่ทุกครั้งค่ะแล้วก็เพลงนี้เป็นอีกเพลงนึงที่พัดการันตีว่าฟังแล้วซึ้งแน่ๆค่ะได้ฟังเมื่อไหร่ยังไงคะก็เพลงจะปล่อยวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็มิวสิกวิดีโอก็จะปล่อยให้ได้ชมกันวันที่23ค่ะขอบคุณค่ะ